สวัสดีครัสวัสบดีครัสวัสดีครัยินดีบต้อนรับเข้าสู่ช anel แฟนบอยฉันกลับจากวัดละฉันกลับมาเลี้ยงหลานฉันละฮ่าเหนื่อยอ่ะเหนื่อยรู้ เพราะว่าฉันทบทวนตัวเองเสร็จละ ฉันไม่2 ชั่วโมงกินอ่ะทบทวนหนึ่งนาทีตัวเอยี่งแค่สิบนาที1 ชั่วโมงอ่ะเต็มที่อืเลยมแต่เราอ่ะทบทวนมาแล้ว4 EP คือเราใช้เวลาทบทวนมา4 EP สักทีเออต้องบอกสัเอกทีอทีเออได้อย่างนี้เนี่ยเห็นป่ะถ้าบอกก็ถ้าพูดตรงเนี้ยตั้งแต่ EP 7อ่ะ8 EPก็จบแล้ว อ่ะต้องบอกว่า ก็เขา EP มีเนี่ย12 มัน EP ไงลุงพอมันเป็นแบบเนี้ยมันทำให้มันเดินเรื่องเร็วแล้วมันแบบวู้มันน่าเนี่ยลุ้นมันน่ะนึกออกปะอย่างนี้อืเออมมันไม่มานั่งแบบอะไรวะอะไรอีกแล้วอันนี้อีกแล้วอันอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยตอนแรกอ่ะที่จินอ่ะขอแยกไปพิจารณาตัวเองเนี่ยยังคิดจะโหสงสัยจบตรงนี้แล้วเดี๋ยวลากยาวอีกไปอืม เคลียร์ EP แต่หน้าลุงก็แน่เลย เริ่มแอบคิดว่ามันต้องจบที่จูบอีกแหละอีคู่เนี้ยลุงก็แอบคิดอย่างนี้จบที่เพราะจูบมันมาหลาย EP แล้วไงจบอืที่จูบมเนี่ยอ้าวแต่อย่างนั้นก็เคลียร์เลยไงเคลียร์เลยแล้วเอจบเลยออย่างงี้แต่ใช่อาจจะไม่แค่จูบ EP ก่อนก็ไม่แค่จูบค่ะอืม เหรออ้าวก็ค่ะลุงบอกว่าเขานอนร้อนเขาร้อนแอเฉยร์พอดีแอร์เสียไงเลยนอนถอดเสื้อก็ได้หรอๆอืมก็ได้ฉันก็ก็ได้เชื่อฉันก็เชื่อลุงอืฉันเชื่อคนง่ายม ฉันให้ทบทวนตัวเองใหม่ โอเคให้เวลาเดี๋ยวฉันเอาไปทบทวนให้เวเดี๋ยวฉันลาไปทบทวนเอาเสื้อผ้ากลับไปแขวนแบบ เออวะพออีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งนี่ก็ยิ่งกว่าคือ โอ้ยอยากจะคือโอ้จิกหัวโหโกรธเขาจิมากหัวตัวเองโกรธแบบว่าโอ้โหจะเป็นจะตายยังไงกูก็ไม่เผาผีแล้วไอ้เนี่ยสรุปแล้วคือไปยืนแขวนเสื้อให้เขาคืนเฉยแล้วที่คุณพี่เปิดโหมดนรกไปเนี่ยคุณพี่เปิดทำไมคะเปิดให้รู้ว่าเปิดเจอน้ำตาคุณขาเข้าไปจบแล้วก็จบชีวิตฉันพอพูดถึงซีนนั้นซีนร้องไห้จะว่าเล่นดีนะซีนดแต่ว่าราม่าเล่นดีอันนี้ขอชมอันนี้ขอชมลุงขอชมเลยอ่ะเสียงสั่นเครือนั่นน่ะคือดีเลิศเลยอ่ะเลิศเลยอ่ะคือต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะการร้องไห้ละกัน อืมเล่นดีเล่นดีการร้องไห้ที่ถูกต้องใช่อืมคือใช่มันคือแต่ว่าคนที่แบบ มันก็จะคือมันเราว่าค่อยๆมาจะว่าเข้าใจตัวละครมากๆในอีพีนี้แล้วรู้แบ็กกอืราวด์แล้วเหมือนกับมว่าเรารู้แหละว่าการถ่ายซีรีส์มันไม่ได้ถ่ายเรียงซีนอยู่แล้วเนาะไม่ได้ถ่ายเรียงซีเควนต์ว่าเหตุการณ์ก่อนหลังมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเชื่อว่าฉากที่มันเกิดขึ้นในห้องของฟาร์มอะมันน่าจะถ่ายเป็นแบบคิถ่ายวใกล้รวดเดียวกันอ่ะอือืมมอืซึ่ง มส่วนใหญ่เนาะเขาจะเป็นแบบนั้นถ่ายรวดเดียวใช่เราทำให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยตัวละครตัวเนี้ยตัวที่จาว่าเล่นเนี่ยตัวของเจ้าแวนอ่ะมันมีแบ็กกราวด์ตัวละครว่ามันไม่อยากกลับบ้านเพราะว่ามันเป็นที่ที่มันสูญเสียพ่อแม่ไปแต่ในขณะที่มันเองก็ต้องยิ้มเพราะมันผิดกับฟาร์มมามากแล้วมันไม่สามารถที่จะแบบดึงดราม่าใส่ฟาร์มได้อ่ะมันต้องแล้วมันทำเหมือนกับแบบก็คงหมดหวังที่ฟาร์มจะให้อภัยแล้วอะไม่คือ ว่าจะทำยังไงฟาร์มมันคงไม่ให้อภัยแล้วแหละซีนนั้นนะมันเป็นความแบบหนึ่งเลยที่ชอบคือหนึ่งมันดูจริงใจดีเพราะว่าคนเราอ่ะเวลามันทำผิดมาแล้วถ้ามันจะดึงดราม่าเพื่อให้เขาสงสารอ่ะอันเนี้ยมันจะดูไม่ค่อยจริงใจไงแต่อันเนี้อืยมันมจะเป็นลักษณะของคนที่แบบเดี๋ยวกูจะไปแล้วกูเข้มแข็งกูอยู่ได้กูยิ้มแต่ข้างในมันสลายมากๆอ่ะคือวันเนี้ยอารมณ์ตัวละครของตัวแวนอะมันดีมันไม่เหมือนกับคนไม่เหมือนอีพีก่อนอะอืมคนจะไปตามง้อเขาอะแล้วไปตะคอกใส่เขาทุกประโยคเลยเวลาไปเจอหน้าเขาฉันงงนะอีพีที่แล้วอะ อืมคือเหมือนจะไปบังคับมึงต้องฟังกูอธิบายอ่ะประมาณอืมอย่างนั้นอ่ะมึงฟังกูก่อนสิกูอยากจะคุยนู่นนั่นนี่แต่พอมาอีพีเนี้ยมันก็ต้องอารมณ์แบบนี้แหละคือคนมันผิดอ่ะมันดูแล้วมันมีเจ็มสำนึกเจียมขึ้นเลยอะมาว่าเออเจียมเจี้ยแล้วไปแล้วพอมันโรงเรียนไปมหาลัยเนาะตายแล้วไปโรงเรียนเพราะหลานอนุบาลไงคือ จริพอไปงมหาลัยก็แบบไปร้องไปเสียงสั่นจะร้องไห้ให้เพื่อนเห็นอีกกับเพื่อนอีกอืตอนนั้นก็เสียงมสั่นไปรอบหนึ่งแล้วเออคือพอร้องไห้เนี่ยโกรธอีแวนมากี่อาทิตย์หมด วันนี้วันเดียวก็โอเคคือไปโรยแป้งตบตูดให้มันเหมือนเดิม โอเครักหซอฟลานต์เฟลมาผิดทางเป็นอย่างเงี้ยแหละ จะฉันตัดฉีดซอฟต์เฟลให้ด้วยคือจะตัดห่างมันมั่งจะเอามันไปทิ้งถังขยะมั่งพซี อหลานเสียงสั่นปุ๊บกูเดินไปชงนมเลยค่ะ ซินดราม่าดีจริงแต่ว่านิดติดนิดเดียวจริงๆนะจะอืมว่าอย่าไปบีบน้ำตา
อ่าคือถ้าจะว่าไม่ได้บีบน้ำตาคือมันจะดีมากเลยอะซีนนั้นอะคืออันนี้เราเห็นว่ามันกำลังบีบอะแบบอย่างเงี้ยหยีไม่รู้ตาเหรอจะเรียกว่าอะไรอะเมมลูกตาอย่างเงี้ยเมมลูกตาประมาณอืนั้นนะคือถ้ามจะว่าไม่ทำอย่างนั้นอะมันจะดีมันจะแบบมันจะไหลโฟลว์มากเลยอะอืมอาจจะอืแบบพมยายามไม่ร้องไห้แล้วตาแห้งไงเคยเป็นไหมไม่ดีน้ำตามันไหลอยู่ อ๋อ ไม่น่าแห้ง ตา คือแห้งเหมือนประมาณว่าแบบบีบน้ำตาเพื่อให้น้ำตามันไหลอ่ะอืมอืมอืมคือถ้ามันไม่มีการบีเข้าใจบแบบนั้นอะมันจะแบบว่ามันจะเลิศเลยอ่ะอืมแต่ไปคือแก้ตรงนั้นนิดนึงนิดเดียวจริงดราแต่คือเห็น ม่าเล่นดี potential เล่นดีจริงมากๆเล่นดีใช่แต่ก็อีกแบบนิดนึงแล้วกันไหนๆก็แบบคุยเรื่องของการแสดงแล้วว่าอย่างฉากที่นอนหน้าห้องอ่ะเหมือนที่ทันทักอ่ะคือคนเรามันลืมตามาแล้วไม่เห็นซอฟต์เฟลเลยอ่ะ ตั้งอยู่ข้างล่างอะเนาะ นึกออกปะคือคนที่มันไม่รู้เรื่องอ่ะมันมันถ้าแบบก่อนหน้าที่จะหันมาเห็นอ่ะมันอะไรหน่อยอ่ะเมาขี้ตางงงหรือบิดขี้กงหรือแบบขี้เกียจอะไรก็ว่าเออไปก้มมาแบบแล้วบังนู่นนี่เอิญไปเห็นั่นแล้วแบบอุ๊ยนอย่างเงี้ยนิดหน่อยนิอะไรแบบดหน่อยนี่คือนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเหมือนรู้อยู่แล้วว่าหนึ่งสองสามลืมตาเห็นเลยอะไรเงี้ยเออหรือแบบว่าลุกขึ้นมานั่งแล้วขาไปเตะซอฟต์เฟลใช่ล้มอุ๊อะไรแบบนี้มันจะดูเอออืมเป็นธรรมชาติกว่าใช่อืมใช่นิดเดียวนิดเดียวอันนั้นคือเหมือนรู้ล่วงหน้าไงว่าซอฟต์แวร์วางอยู่ตรงนั้น อืใช่มพอฉันเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงใช้ซอฟต์แวร์วางอยู่ลืมวางซอฟต์แวร์ไว้ลืมเก็บอย่างนี้จงใจอย่างนี้เหรอจริงๆแล้วคือฟาร์มจงใจอย่างนี้เหรอ ต้องใจคือให้เขารู้ด่าอีแวนไม่ใช่ด่าหลานมาสี่หลานแวนมาสี่อีพีวันนี้อยากทุบพี่ฟาร์มมาก พี่ฟาร์มเสียงแก้สิบแปมจะแตดกแล้วเสีแก้มจะยงสิบแปแตดก พอเขาบอกว่าเขาจะมาเก็บอุ้ยตอนเปิดประตูมาฉันเห็นโอ้โหมันนั้นเหมือนเปิดหมวดนรกอีกแล้วนะสายตาโอ้โหดุมากแต่พอเขาบอกว่ากูจะมาเก็บของอืม แล้วมึงจะไปอยู่ที่ไหน หลอแล้วดที่เท่าไหร่มึงจะไปอยู่ไม่รู้เลยตอนพูด แล้วมึงจะไปอยู่ที่ไหน แล้วมึงจะไปอยู่ที่ไหนพรุ่งนี้มีเรียนเช้าไม่ใช่เหรอ เออโอ้ยตายยิ่งตคืออนที่รู้ว่าเขาอันฟอลไอจีทุกคนเพื่อเธอคนเดียวโอ้ยอีกนิดนึงแก้มแตกนะจริง ตกลงใครอยู่ซ้ายอยู่ขวาวะ ลื่นไหลลื่นไหลเฮ้โอ้ยฟายิ่งร์มเอ้ยตอนที่ลุกเดินไปแล้วก็แวนพูดอีกโอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่พออีพีหน้ากลับมาเป็นทรงเดิมนะอีแวนเดี๋ยวอีพีหน้าไม่ไม่ไปควงสาวอีก ไม่ต้องถึงตอนโต๊ะค่ะเอาแค่เขาบอกเสร็จปุ๊บแค่เอียงขวาเอียงซ้ายกลับไปหันไปนอนยิ้มแก้มแตกแล้วประธานโทษ จะเป็นคนดีขึ้นเนาะ แค่เขาบอกว่ากูจะดีขึ้นให้หมดให้คู่ควรกับมึงตอนนี้ตอนนี้เชื่อทุกอย่างอืม ฟาร์มคือแบบเรายิ่งบ้าลืมโลกตัวอยู่ด้วยบับเบิ้ลอยู่ตอนเนี้ยฟาร์มมันคิดถึงธีมงานแต่งแล้วจริง ใส่ไอ้นี่แล้วเขาเรียกอะไรนะผ้าคลุมหัวเจ้าสาวอ่ะ เออเอาแต่เอาจริงอยากรู้เหมือนกันเนอะว่าถ้าเจอในกรณีแบบเนี้ยแล้วแวนจะสามารถทำได้เหรอใช้เวลาทำได้ถ้าคือคนมันตั้งใจจะทำอ่ะจูถ้าบตั้งใจจะทำได้ทำใช้อืมทำได้เอาจริงๆนะฉันว่ามันค่อนข้างจริงในแง่ของอารมณ์ตัวละครเพอืราะว่าแวนมมันไม่ได้ทิ้งให้ฟาร์มอยู่คนเดียวนานอืมอ่มันรีบาง้อคือพอรีบง้อเนี่ยอารมณ์ที่มันยังกลุ่นมันยังอะไรอยู่มันยังตีกันในหัวอยู่ว่าแบบเฮ้ยมันยังรักไม่รักโกรธหรืออะไรเงี้ยคือคนเราถ้ามันยังโกรธอยู่อะแสดงว่ามันยังมีความรู้สึกอยู่ไงแต่ถ้าแวอืนมันทิ้งเวมลาไปนานกว่านี้จนฟาร์มมันอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไอเนี้ยจะงอไม่ได้แล้วเออก็เลยเชื่อว่าทำได้ว่างอได้ แล้วเรื่องงอได้อ่ะไม่หมายถึงสงสัยเรื่องเปลี่ยนตัวเองอ๋อใช่ไหมเปลี่ยนตัวเองเหรอเออแบบว่าถ้าคนที่มันตั้งใจจะทำอ่ะมันก็ทำได้จูบทำได้คนเยอะแยะไปที่เมื่อก่อนเจ้าชูประตูดินไม่เห็นเหรอแต่พอเขา ชูมันประตูดิงก็ต้องมีเจ้าบ้างชูนิด้หน่อยแบบแพรเจ้าบๆอ่ะชู้ประตูดิน พอเขาแบบว่าตั้งใจที่จะลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกับใครเขาก็
เปลี่ยนตัวเองได้ก็ไงคเขาพร้อ่มอยๆเปลี่ยนที่จะเปลี่ยนถามเขาพร้อมว่าความที่จะเปลี่ยนความเสือสิ้นลายมันไม่ใช่ไงคือถ้าเป็นพร้อมที่จะเปลี่ยนเอาจริงๆคือต่อให้นิสัยเจ้าชู้เขามันเปลี่ยนไม่ได้แต่ถ้าเกิดเขาข่มอารมณ์ตัวเองได้มันก็อยู่อืมได้ไงคือไอ้คือไม่นิสัยที่มันมีมามันอาจจะแบบวอกแวกแอบหันไปมองบ้างอะไรเออบ้างก็โอเคมันเรื่องเข้าใจได้เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขารู้จักแบบยั้งชั่งใจว่าอุ๊ยมองอย่างเดียวกูไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่อืมมันก็มันก็มีไงใช่อืมหรือบางคนก็ปกป้องตัวเองเนาะแทนที่เราจะไปเที่ยวที่โคจรก็ไม่ไปซะเพื่อแบบป้องกันใช่ไม่ให้มันเกิดใช่เรื่องราวแบบนั้นอะไรใช่เงี้ยมันก็มี คนรอบตัวเยอะแยะไปแล้วคือพอด้วยความที่แวนมันเจอฟาร์มเอาจริงมันก็คงเข็ดแหละอืมแล้วตัวเองก็เสียใจจริงๆเนาะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแวนเขาเสียใจจริงมันไม่ใช่แค่แบบมันไม่ใช่คนเจ้าชู้ที่ไม่สำนึกอันนี้คือมันเสียใจจริงมันร้องไห้จริงๆแสดงว่าอืมมันก็ต้องอืสำนึกมแล้วจริงๆก็เพื่อนยังรู้อืมอันนี้เลยเนอะปกติไม่ร้องแบบนี้คือในความสำนึกนั้นนะชอบอย่างหนึ่งนะก็คือในความสำนึกก็บอกด้วยนะว่ายังไม่รู้ว่าจะทำข้างหน้าได้ดีแค่ไหนแต่ก็จะพอืมยายามอืมอันนี้คืออืมแฟกต์ใช่อืมคือจะถึงบอกว่าถ้าบอกอ่ะถ้ามาบอกเลยว่าแบบ100%แน่นอนเนี้ยกูไม่ฉันเชื่อจะไม่ใช่ทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่าไม่เชื่ออันแต่เขานี้คือพวกที่อืมเอาตัวรอดเนาะเออเออใช่แต่เนี้ยใช่คือมีความตั้งใจว่าจะพยายามฉันจะพสัญญายายาณมอืมจริงจริง ดีก็ฝากให้โอกาสหลานป่องแป้งด้วยนะครับ ไม่ ใคใช่รอีพีที่ หน้ามาแบบเดิมนะป้าไม่ไล่ฟาดก็กันอีก ด่าไม่แค่อะไร อีพีหน้ามาอ้าวไปอีกแล้วไปจู่กับสาวอยู่หน้าผับอีกแล้วนั่นน่ะ ไม่ทำแล้วป่องแป้งไม่ทำแล้วเชื่อ เอออีพีหน้าน่าจะจบแล้วอีพีหน้าจบแล้วคืนมีอีกคือสิบอืสี่อีพีมแล้วถ้างั้นนะ อีพีหน้าอีพีหน้าถ้ามีอีกโดนด่าในโรง ก็เดี๋ยวจเดี๋ยวริง ชงนมไปให้หลานอีพีหน้าหลานเก่งมากชงนมไปให้ ฉีอ่ะดซอฟต์เฟลด้วยฉีดซอฟต์เฟล ใช่ต่อมาที่ลูกลุงบ้างลูกลุงก็เลิกเม็ดแล้วนะอีพีเนี้ย โอ้ยกว่าจะเลิก กว่าจะเลิกเม็ด ก็ถือไม้เรียวมาขู่ไงเอาจริงๆแล้วมันเม็ดอ่ะมันเม็ดกับจินคืออืม กว่าจะมันไม่เลิกเม็ดนะป้าคือมันโดนจับได้เห็นไหมจินมาเจอเองมันไม่เลิถ้ากไม่โดนจับได้ก็ เออ ก็ยังมันก็ยังไม่บอกแล้วมันไม่ได้โดนจับได้คาหนังคาเขาขนาดนั้นน่ะ เอาเธอไม่เข้าข้างลูกเธอเหรอเธอปกป้แต่องอย่างน้อยลูกเธอหน่อยๆแต่อย่างน้อยๆบอกแม่อืมจันใช่ไหมแม่จันก็ยังดีอย่างน้อยๆบอกผู้ใหญ่แล้วเผื่อมีอะไรเขาช่วยอะไรเราได้เราจะได้แบบแก้กันได้ไง ไม่แต่เอาจริงๆนะถ้าเป็นลุงอะลุงไม่เชื่อฉันเป็นนัดจันฉันแบบฮะ ฉันจะโทรไปฟ้องแม่เลยบอกพาลูกไปหาหมอหน่อย ลูกมึงน่าจะเรียนหนักนะถ้าฉันเป็นอาจารย์นะฉันเอจะบอกอว่างๆพาลูกไปคุยกับจิตแพทย์เถอะอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆอยู่ๆก็มาบอกเรื่องแล้วผมมาเห็นอนาคตบอกเรื่องเออนู่นฮะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนนึกออกปะมันเชื่อยากนะก็จริงคือเอาจจริงริงๆเอาวันเนี้ยลุงถึงบอกว่าถ้านางไปบอกจินน่ะมันยังจะมีมันยังจะมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้ง่ายกว่าที่มาบอกนะจันน่ะ อืมเพราะจินเพราะจินน่ะมันเข้าใจรู้อยู่แล้วมันรู้ว่าเจเป็นยังไงมันรู้อยู่แล้วอืมแต่ก็อย่าคือแล้วนี่งว่าคือไม่รู้จะเล่าให้คือเม็ดกับจินไม่รู้ไม่ยอมเล่าแล้วให้จินฟังคือนี่มาพูดกับนะจันเรื่องให้บอกเรื่องพ่อเอาจริงๆนะมันไม่ต้องเอ่ยปากว่าขอโทษที่มายุ่งเรื่องครอบครัวมึงยุ่งอยู่ คือถ้าฉันเป็นนะจันนะฉันจะคิดอย่างนั้นนะตอนนั้นน่ะนะอืมตอนที่อยู่นางมาพูดเรื่องนี้ว่าให้รีบบอกคือเหมือนให้รีบบอกนึกออกปะให้รีบบอกเด็กเจได้แล้วให้รีบบอกให้รีบบอกจินได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วมาบอกด้วยเหตุผลว่าไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุผมเห็นอนาคตครับอืมคือมันไม่เคยมีอืมวี่แววมาก่อนว่าเจมันจะมาพูดกับนะจันเรื่องมันเห็นอนาคตไงหรือไม่ก็มันมีบังเอิญไปช่วยนะจันเพราะด้วยภาพที่มันเห็นนู่นนั่นนี่อะไรแล้วนะจันมันอาจจะมันเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรก็ว่าไปอะไรนะเงี้ยคือเขาไม่เคยเล่าเหตุการณ์ที่มันดูมันดูเหนือธรรมชาติมันดูจงใจช่วยหรือดูบังเอิญอะไรเกินไปอย่างเงี้ยในบางอืมซิทูเอชัน
ไอ้รอบที่ไปช่วยจินตอนมอไซค์ชนเงี้ยถ้าตอนนั้นมีโอกาสเล่าให้นัดจันฟังยังพอฟังขึ้นเนาะว่าผมเห็นว่ามันจะโดนรถชนผมนั่นนู่นนั่นอันนั้นคือเหมือนประมาณว่าหยอดไปนะจันอาจจะไม่ได้เชื่อทันทีในครั้งเดียวอะไรอย่างอืมเงี้ยนั่นแหอืละมอืมอืมแต่ก็ by the way ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโซลูชันที่ดีที่อย่างน้อยอะตัวของเจโรมก็ถือกุญแจรถเอาไว้กับตัวอืมถูกเออคือแล้วดูจิดูนก็อารมณ์ไม่ได้ร้อนเหมือนที่เห็นในฝันอืมคือเอาจริงๆนะทำไมเจไม่คิดแบบนี้ตั้งแต่แรกวะเดี๋ยวกูจะขับรถเองมันตั้งแต่แรกอ่ะอันเนี้ยมันต้องได้รับความร่วมมือจากแม่ก่อนด้วยไงอืมเพราะมันต้องสร้างไม่ซิหมายถึงว่าทูเอชันหมายถึงว่าเอากุญแจไว้ตั้งแต่แรกก่อนที่จะเรื่องจะเกิดเหมือนประมาณว่ากูพามาให้มันเห็นก็ได้ถ้านัดจันไม่บอกแต่กูเจอคนถือกุญแจเหมือนที่คิดนางไม่ได้ไงคิดตรงเนี้ยมันถ้าหรอกยังไม่ถึแต่น่างยังไม่จะไม่ผลึกไม่รู้เปล่าว่าพ่อจะมาวันไหนไงอันเนี้ยเหมือนน่าจะนัดแนะกับแม่แล้วแม่นัดพ่ออืมมาใช่แล้วนี่ก็ไปพาจินมาใช่เพราะว่าเพื่อที่จะสเขาดูร้างซิทูเอชันตั้งแต่เช้าเห็นไหมก็คือจะขับรถให้ตั้งแต่เช้าแล้วอะน่าจะนัดเอแนะกันแล้วไงอลุงอืมอืม เข้าข้าง แต่แต่ก็ฉันเข้าถ้าบอกว่าข้างเอาจังหวะแฟลชที่การทะเลาะกับพ่อตรงนั้นน่ะเอาจริงๆก็มีความรู้สึกว่าตรงทะเลาะตรงนั้นน่ะโทนมันไม่ได้แรงเท่ากับที่เราเห็นในแฟลชอันหนึ่งนะที่เห็นในใช่ใช่ในแฟลใช่ชดูแรงกว่าเออคือเพราะมันอันนี้น่าจะแบบเรารู้สึกว่าดราม่าตรงที่หันมาสบตาเจแล้วเราพูดว่านี้มึงก็รู้เรื่องนี้หรออะไรเงี้ยอืมเออมันดูอารมณ์มันไม่ได้รุนแรงเท่ากับในฝันอืเนาะมใช่แล้วเหมือน คิดว่ามันจะแรงกว่านี้อารมณ์ทะเลาะกับพ่อก็ไม่แรงเท่าอืใช่ใช่แล้วจินเวลาเหมือนไม่รู้คิดเองหรือเปล่าพอมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเจนางจะจะเบาลงอารมณ์เบาลงนางจะไม่รุนแรงเหมือนแต่ก่อนที่แบบโอ้จะชกมันตลอดเวลานั้นนะจริงๆแต่จะเราว่าจินอ่ะไม่ได้เป็นคนแรงเว้ยจินแรงเฉพาะกับเรื่องพ่อเออแต่ลุงเข้าใจลุงถึงพูดว่าลุงเข้าใจจินไงว่าทำไมมันถึงไม่ชอบพ่อเอาจริงๆมันไม่ได้เกลียดนะอืมในความรู้มันโกรสึกลุงธมันไม่ได้เกลียดแต่มันโกรธมันโกรมันโกรธธจน ที่พ่อไม่ยอมรับมันน่ะแล้วไม่พอมันโกรยอมรับมันธกับแม่นานเนาะคือเราว่าใช่แล้วทีนี้คือตั้งแต่ทิ้งมันไปเขาไม่เคยมาให้มันเห็นหน้าเลยไงเออคืออืมันโกรธแล้วมันมเสียใจแล้วมันนานอ่ะมันนานอืจนเราอยู่ของเรามได้แล้วก็เลยถูก มันคือไม่ต้องการคนคนนี้อีกแล้วอ่ะใช่อืคือตอนที่เรามต้องการคุณอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเราว่าเรื่องของจินอ่ะมันเข้าใจได้เลยเว้ยว่าการจะไม่ยอมรับการจะโกรถูกธการที่จะอะไรเงี้ยมันถูกมันจริงอ่ะการที่มันไม่ยอมไม่ยอมให้กลับมาอะไรเงี้ยมันเข้าใจได้นะคืออยู่ก็จะกลับมาอย่างเอาจริงๆเหตุผลที่จินพูดเป็นลุงก็คิดนะทำอืไมพอคุมณไม่ต้องใช้แฟนคลับไม่ต้องใช้ชื่อเสียงแล้วคุณมายอมรับเราได้เหรออะไรเงี้ยมันก็จริงมันก็จริงของนางแล้วภาพที่เห็นมาตลอดก็คือแม่ทำงานแล้วก็เลี้ยงกันมา2 คนอ่ะดูแลกันเองถูก อยู่2 คนอือะไรเงี้ยมถูกคือเราแล้วเราก็อยู่ไม่รู้หรอกว่าพ่อส่ได้กันมางเสียไหม สบายดีแล้วใช่เบื้องหลังเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่เคยรู้แต่ถึงเข้าใจจินยังไงว่ามันรู้สึกอย่างนั้นเพราะอะไรเข้าใจมันเลยเรียกจริงพ่อยังไม่ให้เรียกเอออืมคือไม่มาดูแลไม่อะไรไม่ยังพอว่าแต่ขนาดกับว่าเรียกพ่อยังไม่ให้เรียกเลยแล้วอยู่ๆจะมาเรียกร้องกลับมาขอแก้ตัวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ปะ20อืมปีที่ทิ้งกูไปเนี่ยไม่ใช่20ดิ10 กว่าปีสิบอ่ะเนี่ยกว่าปีที่ทิ้งกูไปอะไรอย่างเงี้ย แต่สงสารมากเพราะพอเป็นกับพ่อเนาะคือวีนเสียงสูงมากอยากส่งคอนไปให้มากเลยตอนนั้นอ่ะ ถึงว่าเดี๋ยวลูกจะร้องเพลงก็ไม่ได้เป็นวีนกับพ่อแล้วไงไม่เห็นเหรอพอตอนมาร้องไห้กับแฟนกูขอโทษ โอ้ย เสียงอะไรเป็นแบบนี้แอบแล้วเสียงเสียงอะไรไปเป็นแบบนั้นเพราะไปวีนกับพ่อหมดแล้วไงอ๋อเพราะคอนติเนียเออคอนติเนียว่าจำได้ว่าวีนไปกูขอโทษที่กูรู้ทุกความรู้สึกมึง อืม อะไรอย่างเงี้ยตอนกอดกันนะอืมแต่สำหรับคู่นี้นะมันก็อย่างที่เราคุยกันใน React เนอะอืมแฟลชแบ็กมีบ่อยไปนิดมันเยอะมันเป็นซีนเดิมๆเยอะมากอย่างเที่เรานั่งไม่คุยออกันเนาะต้องเล่าว่า แล้วว่าคือเดี๋ยวก็พอมาเจมาเห็นภาพที่แปะไว้ก็แฟลชแบ็กมาอีกแฟลชแบ็กแฟลชก่อนนะทุกภาพเลยด้วยคือนะแฟลชทุกรูปที่แปะอยู่ตรงนั้นเลยคือคนฉันแฟดดูรู้แล้วมาประมาณ4-5 EPแล้ว ถูก ฉันจำภาพได้หมดแล้วก็แฟลชอะไรอย่างงี้ครบทุกอันเลย
สี่เหตุการณ์แฟลตหมดเลยอืมจบไปมาเล่าให้จินฟังเล่าเหตุการณ์นี้ก็แฟลตอีกอืมแฟลตทุกอันเลยคือแฟลตมันเยอะเกินเอาจริงๆอย่างที่จุกบอกคนดูมันรู้หมดแล้วมันจะไม่จำเป็นต้องแฟลตมาฉันให้ฉันขนาฉันดนั้นก็ได้ฉันจำได้เลยว่ามีฉากไหนบ้างเอออะไรอย่างนี้คือเพราะฉะนั้นไม่อีซีนต้องแล้วก็ได้นั่งเล่าจริงๆอีซีนนั่งเล่าคุณเล่าเป็นปกติไปเลยก็จบเออไม่ต้เนาะองมีเนาะแฟลตมาแทรกจะได้แบบได้ดูการแสดงของน้องด้วยเพราะว่าน้องเล่นดีอือืมคือมพอน้องเล่นดีปุ๊บเรารู้สึกว่าเราอะอยากดูการแสดงของน้องอืมจริงเวลาดูแล้วเราจะนั่งยิ้มไปด้วยตลอดเวลาอืโดยเฉมพาะฉากเข้าซีนกับแม่อะตอนที่แม่แม่นี่รดน้ำต้นไม้เห็นไหมยังยกให้ว่าเป็นแม่ลูกจริงเนาะน่าคู่เนี้ยรักเล่นได้เป็นแม่ลูกกันจริงมากเลยจริงๆนะน่ารักมาก น่ารักดูเป็นลูกน้อยลูกเออลูกแก่นๆน่ะ จริงน่ารักแม่ทุกทีรดน้ำต้นไม้ที่เข้าฉากกับแม่รดน้ำต้นไม้ก็บ่น ตอนนั้นทำไมพื้นเปียก ทำไมอ่ะคือยังไงวีนทำไม อุ๊ยวีนหมดแต่ว่าแต่ละผิวคำที่ขาสรรหาวหมดไงมาโดเอนมากเลยอนะเออปลาเต่าหัวแตกกันเหรอหรือไม่ก็พอแม่ลืมหน้าหมดละมั้งเนี่ยกลับไปเอนอนบ้าอนได้แล้วเป็นแต่แม่คนที่ปากชอหายไปเลยบนะพ่อแม่เจก็หายจากบ้านหายออกจากบ้านไปเลยไปไหนไม่รู้หายไปหลายอีพีแล้วนะ เออต่างคนไม่ชต่างลืมอบนะหายไปเลยตอนยังเข้าใจว่าเนี่ยแม่แอบกลับไปคบกับพ่อเนาะก็เลยต้องหายไปเที่ยวกันนู้นแต่บ้านนู้นแอบคบกันด้วยเหรอหายไปแบบว่าไม่มีอะไรมาเลยไปไม่มีเที่ยวต่างบทบาทอะไรประเทศยังไม่มีทีเซไม่กลับอร์อะไรถึงเลยอ๋อแต่คือยิ่งดูอ่ะเจโรมยิ่งทะเลนขึ้นเรื่อยๆนะเออซีน้องซีเล่นดีขึ้นเยอะนะใช่เล่นบทแบบว่าเล่นทั้งบทแบบนี้ทั้งคือคู่เลยคือทั้งคู่เราคิดไม่ถึงว่านางจะเล่นออกมาแบบนี้ได้อีซีน เอะอะเบะปากเบะปากนี่อีซีนก็คือมันหน้าหยิกน่าดึงอีซีนหน้าหยิกหน้าบี้ลูกแมวเพิ่งเกิดทั้งคู่คุณไม่ต้องไปว่าเขาค่ะ จริงค่ะ ทั้งคู่เลยแล้วไม่หรอกเพราะว่าเราอะติดภาพจากของน้องซีอะจากเรื่องอืมอื่นๆมาที่จะไม่ได้แบบเอ็กซ์เพรสขนาดนี้อะไรเงี้ยอืมนิ่งอินโทรพอมา เวิร์ต มัน EP นี้มันเล่นนิ่งเลยแบบโอ้ว้าวอะไรอย่างนี้อือืมแต่สำหรับคีเนี่ยเราก็เห็นบุคลิกประมาณเนี้ยมาหลายๆเรื่องไงอืมมันก็เลยคุ้นชินแต่น้องเล่นธรรมชาติมากทั้งคู่มากเลยอะมากทั้งคือคู่นี้คู่เลยเป็นคู่ที่เล่นธรรมชาติเนาะอืม เล่นดีอันเนี้ยเล่นเหมือนต้องชมไม่ท่องบท เพราะว่าจริงแล้วมันทำให้เราแบบติดตามดูเรื่อยแล้วๆอยากดูสิ่งที่อีกจังเลยซีกับคีนทำได้ดีแล้วเรารู้สึกว่าคนดูก็รู้สึกเหมือนกันที่อยากดูเขาคือน้องพูดชัดอืมน้องเป็นคนสื่อสารเก่งนะพูดชัดพูดต่อให้เป็นประโยคที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือว่าไม่ใช่รูปประโยคที่มันคุ้นหูอ่ะอืแต่น้องพูดมจนเราแบบเอ้ยมันมันน่ารักดีว่ะมันสื่อสารรู้เรื่องอะไรเงี้ยอืมอืมอืมดีดีชอมากบชอบแล้วก็ชอบฉากที่อยู่กับเพื่อนๆด้วยเหมือนกันเอ้อืมยตรงนั้นน่ะการคัดตัดต่อตรงนั้นน่ะดีนะแทรกจังหวะรับหน้าปึ๊บปั๊บแล้วมีซาวด์เอฟเฟกต์แทรกขึ้นมาอย่างเงี้ยทีละคอืมนทีละคนเนาะเออตอนที่อยู่กับไม้อะแต่ละตรงนั้นอ่ะรีแอคแต่ละรีแอคแต่ละคนตอนที่อืมไอ้ยตรงนั้นก็ดีแบกกับอันตรงนั้นฟางเนาะก็ชอบอืมใช่อืม เนาะก็ดีอีพีนี้โอเคประทับใจ ทีนี้โอเคโอเคมีอีพีนี้โอเค ด่าบ้างนิดหน่อยกรุบกริบกรุบกริบ ด่าไม่เยอะอีพีนี้ เพอีพีนี้ราะว่าอ้าวพอมันเริ่มคลายแล้วมันเริ่มคลายทำดีมันก็ต้องเนาะนิดนึงอีพีก็ชื่นชมมากกว่าแล้วอืมกันอืมอืมก็ปูทางสู่ไฟน a ลอีพีซึ่งโซเอาจ้าทุกคนใช่ยินดีกับน้องๆด้วยเนาะใช่อันดีที่ใคเก่งรที่มากได้บัตรแล้วก็ไปเจอกันส่วนกำบัตรให้ไฟนอลอีพีแน่นก็คือสัปดาห์หน้าวันที่เท่าไหร่11จ้าสิบๆใช่เอ็ดก็คือถึงบัตรของไฟน a ลอีพีจะโซเอาแล้วแต่ว่าบัตรของการมาดูชนะแฟนบอลเนี่ยไม่เคยโซเอา ไม่เคยขายไม่เคยขาย แต่ว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนถูกไหมเจ๊ดูแล้วก็ขายซะหน่อยเราก็ขายซะหน่อย เพราะว่าเราเพิ่งรู้จักนวัตกรรมการมี QR code โอนเงิน ซึ่งก็คืออันนี้จ้ะ อันนี้คือทำท่า
ขึ้น ทำท่านี่ หรอแล้วมันจะขึ้นขึ้นมาเหรอ ขึ้นทับ มัน ห จะ น้า ขึ้น เธอ มา เหรอเจ๊จุก ฉันจะทับ อ๋อ ทับหน้าป้าทับหน้าทุกคนเลย เอ้า อ่าก็คือถ้าลองแกล้งอย่าหาว่าเป็นมิจฉาชีพถ้าลองแกล้งเอาอะไรมาส่องดูมันก็จะ ลองลองแกล้งทดสอบระบบหน่อย เออ เอ เนาะ อ ก็แบบลองเปิดแอปธนาคารแล้วก็สแกนดูอะไรอย่างงี้ ลองสแกนแล้วก็ลองยืนยันดูนะว่ามันโอนได้จริงไหม ก็ อ่า ประมาณนี้กันเลยครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปเจอกันเนาะใน Final EP นะครับก็สามารถจะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะจ๊ะ ครับ โอเค ใช่ ครับ แล้ ก็ ว สำหรับ EP ที่11เป็นเท่านี้ไหม ได้ ได้ แล้ว แล้ว ก็ ก็มีอะไรพูดคุยกับพวกเราก็คอมเมนต์ได้เนาะ ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับใน Final EP นะสำหรับ EP นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครัสวัสดี บ สวัสดีครับ บ๊าย ไป บาย